TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาครับทุกคน TB Take Off กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ครับ ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่จากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องออกซิเจนนะฮะ ครับ เราค้างกันเรื่องอะไรครับพี่เต้เกี่ยวกับชั้นบรรยากาศโลกครับพี่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักบรรยากาศของโลกเรากันเถิดนะครับว่าเป็นยังไงชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยเคยสังเกตกันไหมครับว่านอกจากจะเป็นอากาศให้เราหายใจในอยู่ทุกวันแล้วนะครับบรรยากาศของโลกเนี่ยมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตกับโลกอะไรอีกบ้างบรรยากาศหมายถึงอากาศที่ห่อหุ้มโลกมีส่วนประกอบสำคัญก็คือแก๊สชนิดต่างๆเช่นไอน้ำฝุ่นละอองและอื่นๆอีกมากมายที่เป็นส่วนประกอบนะครับครับผมบรรยากาศของโลกนะครับมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน4ส่วนครับไนโตรเจน 78.8% ครับผมออกซิเจน 20.94% อาร์กอน 0.93% ครับคาร์บอนไดออกไซด์ 0.03% และอื่นๆอีก 0.2% ครับตามปกติแล้วจะไม่มีอากาศแห้งแท้ๆเนื่องจากอากาศโดยทั่วไปจะมีไอน้ำปนอยู่ด้วย 0-4% ไอน้ำเกิดจากการระเหยของน้ำจากแหล่งต่างๆการระเหยของน้ำจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับพื้นที่ผิวและปริมาณไอน้ำในอากาศไอน้ำที่เป็นส่วนผสมของอากาศนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดฝนลมพายุฟ้าแลบและก็ฟ้าร้องนั่นเองครับส่วนอนุภาคที่เป็นของแข็งที่มีขนาดเล็กได้แก่ฝุ่นละอองควันไฟเป็นอนุภาคที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์สามารถแพร่กระจายสู่ชั้นบรรยากาศและแหล่งกำเนิดได้โดยตรงนะครับผมทีนี้พี่บรรยากาศของโลกเราสามารถแบ่งออกได้เป็น5ชั้นครับพี่ตามเกณฑ์อุณหภูมิพี่ครับก็คือมันจะมี5ชั้นหลักๆนะครับ1โทโพสเฟียร์ครับพี่ครับผมคือตั้งแต่ความสูง0ถึงประมาณ8ถึง18กิโลเมตรแล้วพี่ครับลักษณะสำคัญก็คือยิ่งสูงขึ้นไปอุณหภูมิจะยิ่งลดลงครับผมครับผมปรากฏการณ์ตรงนี้ก็คือเป็นชั้นที่เกิดสภาพอากาศทั้งหมดเช่นเมฆฝนพายุหิมะเนื่องจากมีไอน้ำหนาแน่นมากที่สุดครับพี่ครับผมชั้นที่2ก็คือสตาร์โตสเฟียร์ครับผมครับผมสูงประมาณ10ถึง50กิโลเมตรครับลักษณะสำคัญก็คือยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยครับผมอุณหภูมิจะกลับกันพี่มันจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีชั้นโอโซนหรือว่า O3 ครับครับผมที่ช่วยดูดซับรังสี UV จากดวงอาทิตย์ครับผมครับปรากฏการณ์ก็คือสภาพอากาศจะนิ่งไม่มีเมฆครับพี่ครับผมมักเป็นชั้นที่เครื่องบินพาณิชย์บินเพื่อเลี่ยงพายุครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราบินขึ้นไปเวลาเราไม่เห็นเมฆก็คือชั้นนี้นี่เองนะฮะใช่ครับผมสังเกตไหมเวลาเราบินขึ้นไปแบบจากสั้นๆนะมันนิ่งพอถึงชั้นนี้ก็จะนิ่งแล้วก็เรียบตลอดทางเลยนะใช่ครับก็คือสตาร์โตสเฟียร์นั่นเองครับผมชั้นที่3มีโซสเฟียร์ครับผมครับความสูงประมาณ50ถึง80กิโลเมตรครับพี่ลักษณะสำคัญก็คือยิ่งสูงขึ้นไปอุณหภูมิจะลดลงครับซึ่งจัดเป็นชั้นบรรยากาศที่หนาวเย็นมากที่สุดครับปรากฏการณ์ของชั้นนี้ก็คือช่วยหลอมละลายแล้วก็เผาไหม้อุกกาบาตที่ตกเข้ามายังโลกครับชั้นนี้ก็คือเกราะของโลกนี่เองนะฮะช่วยกันให้ทุกอย่างที่พุ่งเข้ามายังโลกเนี่ยสูญสลายไปจากตรงจุดนี้ก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้มาทำลายโลกเราได้นะฮะครับผมชั้นที่4ครับพี่ครับเทอร์โมสเฟียร์ครับหรือว่าไอโอโนสเฟียร์ครับผมครับความสูงจะประมาณ80ถึง600กิโลเมตรเริ่มกว้างแล้วพี่ครับผมลักษณะสำคัญก็คือยิ่งสูงขึ้นไปอุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยครับผมแก๊สจะแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้าหรือไอออนครับพี่ครับผมปรากฏการณ์ของเขาก็คือสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้แล้วก็เป็นชั้นที่เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้หรือที่เราเรียกกันว่าออโรราครับผมอันนี้ก็คือเวลาแสงอาทิตย์พุ่งเข้ามากระทบชั้นบรรยากาศของเรานะครับตรงชั้นนี้นี่แหละครับที่ปกป้องแสงอันตรายต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยไม่โดนรังสีที่เป็นอันตรายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรังสี X หรืออะไรก็ตามที่ส่งออกมาจากดวงอาทิตย์นะครับตรงนี้เราจะรอดได้นี่เพราะโลกช่วยเราเอาไว้นะครับครับผมครับรวมถึงตรงชั้นนี้นะพี่ครับเป็นที่อยู่ของสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ISS ด้วยนะครับนี่แหละครับและชั้นสุดท้ายครับผมExosphere ครับผมความสูงก็ตั้งแต่600กิโลเมตรขึ้นไปจนถึงชั้นอวกาศเลยครับพี่ครับผมลักษณะสำคัญก็คือบรรยากาศเจือจางมาก
ครับกลมกลืนไปกับอวกาศภายนอกเลยครับปรากฏการณ์ของเขาก็คือจะเป็นวงโคจรของดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ดาวเทียมสื่อสารส่วนใหญ่ครับพี่ชั้นนี้ก็คือเรากำลังจะออกไปสู่นอกโลกแล้วนะฮะใช่ครับกำลังจะออกไปสู่จักรวาลที่กว้างใหญ่นะครับนี่คือชั้นสุดท้ายของโลกเราเลยใช่ไหมครับใช่ครับผมบรรยากาศของโลกนะครับมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างยิ่งเลยนะครับนอกจากจะช่วยทำให้เกิดกระบวนการต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นการหายใจการได้ยินเสียงและยังช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอีกทั้งบรรยากาศทั้ง5ชั้นเนี่ยยังช่วยกรองรังสีอัลตราไวโอเลตและป้องกันอุกกาบาตหรือวัตถุต่างๆจากนอกโลกที่จะมากระทบต่อเราได้อีกด้วยนะฮะครับผมและที่พูดมาทั้งหมดนะครับที่เราเคยทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้วภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกชั้นล่างนะครับร้อนขึ้นกักเก็บความชื้นได้มากขึ้นก่อให้เกิดสภาพอากาศสุดขั้วและชั้นบรรยากาศชั้นบนเนี่ยเย็นตัวลงด้วยอย่างผิดปกตินะครับเนื่องจากก๊าซเรือนกระจกที่สะสมอยู่ด้านบนนั่นเองผลกระทบหลักๆเลยนะครับต่อชั้นบรรยากาศเนี่ยก็คือประกอบด้วยชั้นบรรยากาศด้านล่างร้อนขึ้นและแปรปรวนอุณหภูมิที่สูงขึ้นเปลี่ยนรูปแบบการหมุนเวียนของอากาศทำให้เกิดพายุที่รุนแรงมากขึ้นคลื่นความร้อนภัยแล้งที่ยาวนานและน้ำท่วมฉับพลันนะฮะครับผมชั้นบรรยากาศด้านบนเย็นลงอย่างมากก๊าซเรือนกระจกเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศที่สูงมากจะแผ่รังสีความร้อนสู่ห้วงอวกาศทำให้ชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยมีอุณหภูมิลดลงซึ่งส่งผลต่อปฏิกิริยาเคมีและอาจทำให้เกิดการฟื้นตัวของชั้นโอโซนล่าช้าออกไปนะครับผมก็คือทำให้โลกมีรูนั่นเองนะมันอันตรายมากนะครับรังสีสามารถทะลุลงมาได้แล้วก็ความร้อนที่รุนแรงเข้ามาได้นะฮะการขยายตัวของชั้นบรรยากาศความร้อนสะสมที่ทำให้ชั้นบรรยากาศโทโปสเฟียร์ขยายตัวขึ้นส่งผลให้ความสูงของชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นและอาจรบกวนวงโคจรของดาวเทียมระดับวงโคจรต่ำได้เลยนะฮะโอ้ยนี่สำคัญมากเลยนะฮะใช่ครับพี่และการเพิ่มขึ้นของไอน้ำในอากาศเนี่ยเมื่ออุณหภูมิผิวน้ำและทะเลและพื้นดินสูงขึ้นอัตราการระเหยของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะฮะไอน้ำที่มากขึ้นนี้จะทำให้หน้าที่ของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยยิ่งเร่งปฏิกิริยาอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศร้อนขึ้นไปอีกครับผมไม่ดีเลยนะฮะทีนี้เนี่ยสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้อะพี่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับครับผมเรื่องแรกก็คือมันเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเช่นการใช้ถ่านหินน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติในภาคอุตสาหกรรมครับผมการคมนาคมและการผลิตไฟฟ้าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดครับผมต่อไปก็จะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าทำลายแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาติแล้วก็ทำให้เกิดก๊าซพิษสะสมบนชั้นบรรยากาศหนาแน่นขึ้นครับผมครับผมและอีกเรื่องนึงที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยคิดถึงนะพี่ครับคือการปศุสัตว์และการเกษตรครับซึ่งการทำฟาร์มสัตว์เนี่ยพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องครับจะปล่อยก๊าซมีเทนและการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ครับผมซึ่งมันกักเก็บความร้อนได้สูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่าเลยนะพี่ครับผมสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นการกำจัดขยะครับครับเช่นการฝังกลบขยะอินทรีย์หรือว่าการเผาทำลายขยะมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้โดยตรงเลยครับครับผมทีนี้เนี่ยแนวทางแก้ไขที่เราสามารถช่วยชั้นบรรยากาศของโลกได้ครับผม มันจะประมาณนี้เลยครับพี่ครับ1ครับผมเป็นพลังงานหมุนเวียนคือการปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดครับครับผมเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำแทนฟอสซิลครับพี่ครับผมข้อ2คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวง่ายๆเลยนะร่วมกันปลูกป่าแล้วก็อนุรักษ์พื้นที่ป่าให้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับเรื่องต่อไปคือการประหยัดพลังงานครับง่ายๆครับลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนครับแล้วก็อย่าลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งานแล้วครับผมและสุดท้ายคือการลดขยะและบริโภคอย่างยั่งยืนคือการปรับพฤติกรรมลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งแล้วก็แยกขยะก่อนทิ้งครับพี่ครับผมและสรุปโดยทั้งหมดนะครับก็เกี่ยวข้องกับชั้นบรรยากาศของโลกเราทั้งหมดเลยนะครับครับผมมันกระทบถึงกันหมดเลยนะและชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยเขามีถึง5ชั้น
แต่ละชั้น ครับ มีหน้าที่ของแต่ละตัวเองนะฮะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในโลกเขาปกป้องเรานะฮะ ครับ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือเราต้องช่วยโลกเพื่อให้โลกเราแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ใช่พี่ ตอนนี้เนี่ยเราจะพูดได้ว่าโลกเรากำลังไม่สบายกำลังเป็นไข้นะเราต้องทำตัวเป็นเหมือนยานะเข้าไปช่วยโลกของเราให้ดียิ่งขึ้นนะฮะอย่างน้อยๆนะครับช่วยอะไรได้เราก็ช่วยนะอย่างการลดใช้พลาสติกนะการลดใช้รถส่วนตัวบ้างในบางครั้งนะแล้วก็ในสิ่งต่างๆอะไรก็ตามที่ทำลายโลกเนี่ยเราควรจะให้มันน้อยลงกว่านี้เราควรจะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะไม่งั้นเราจะไม่มีโลกที่ดีๆของเราให้อยู่กันอีกต่อไปนะครับใช่ครับผมสำหรับวันนี้ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่ผมพี่บอลผมพี่เต้ครับต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ